บทที่34ไปเรียนกวดวิชาวันสุดท้ายของการสอบปลายภาคแก้วกลับบ้านมาบอกพ่อว่าพ่อจ๋าครูใหญ่บอกว่าจะพาหนูไปเรียนกวดวิชาที่กรุงเทพครูจะให้หนูสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแผนกศิลปะจบเตรียมก็จะให้สอบเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาจ้ะครูจะพาไปเมื่อไรล่ะลูกต้องรอฟังผลการสอบก่อนหรือเปล่าพ่อถามไม่ต้องรอจ้าครูจะฝากพี่ชายไปบอกพี่ชายเป็นลูกชายครูใหญ่กำลังเรียนอยู่โรงเรียนเตรียมแผนกวิทยาศาสตร์ครูบอกว่ามาเรื่องนี้จะพาไปจ้ะแล้วถ้าลูกสอบตกล่ะครูถุงเงินเกิดความไม่มั่นใจว่าลูกสาวจะสอบผ่านทุกวิชาโดยเฉพาะวิชาประวัติศาสตร์แม้หลวงพ่อกรมจะบอกว่าลูกสาวเขายังไร้เดียงสามิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่บูรพมหากษัตริย์แต่อย่างใดเขาเชื่อท่านหากก็ยังหวาดหวั่นใจอยู่หนูมีพ่อเก่งตั้ง2 คนรับรองไม่ตกแน่จ้ะแก้วยืนยันถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้พ่อจะพาไปขอพรท่านพระครูวัดจันเสนวันมะรืนจะพาไปให้หลวงพ่อพรหมเป่าหัวพรุ่งนี้แก้วไปหาพ่อที่โรงเรียนนะเลิกเรียนแล้วเราจะไปกราบท่านพระครูที่จันเสนกันพ่อหมายถึงท่านพระครูนิสัยจริยคุณเจ้าอาวาสวัดจันเสนที่ญาติโยมรู้จักท่านในนามหลวงพ่อโอษฐ์ท่านอายุน้อยกว่าหลวงพ่อพรหมประมาณ1 รอบวันรุ่งขึ้นนักเรียนทุกชั้นพากันไปช่วยทำความสะอาดห้องเรียนของตนเพราะสอบเสร็จกันหมดแล้วทางโรงเรียนเลี้ยงข้าวกลางวันด้วยกินข้าวกลางวันแล้วก็ช่วยกันตัดหญ้าหน้าเสาธงและตัดเล็มกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาเกะกะทางเดินประมาณบ่าย 3 โมงจึงแยกย้ายกันกลับบ้านแก้วเดินไปหาพ่อที่โรงเรียนวัดดงน้อยกลางกลับบ้านไปหุงข้าวทำกับข้าวสาวน้อยไปถึงตอนโรงเรียนเลิกพอดีอรวยขี่จักรยานกลับบ้านคนเดียวเพราะพ่อต้องพาแก้วไปวัดจันเสนแก้วดีใจที่ได้ซ้อนท้ายจักรยานพ่อปกติแก้วจะวิ่งตามหรือไม่ก็วิ่งนำส่วนคนที่ได้ซ้อนท้ายจักรยานพ่อเป็นประจำคือแม่และกลางพ่อขี่จักรยานลัดเลาะไปตามทางรถไฟบางตอนทางแคบมากแก้วจะลงเดินพ่อก็จะขี่ไปช้าๆอย่างระมัดระวังเมื่อพ้นทางแคบไปแล้วแก้วก็จะกระโดดขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายตามเดิม1 ชั่วโมงผ่านไป2 พ่อลูกก็มาถึงกุฏิท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดจันเสนรู้ตั้งแต่เมื่อวันวานแล้วว่าครูถุงเงินจะพาลูกสาวมากราบจึงนั่งรออยู่ที่กุฏิชั้นล่างคนทั้งสองคุกเข่ากราบเบญจางคประดิษฐ์แล้วผู้เป็นพ่อก็พูดขึ้นว่าผมพาลูกสาวคนที่2มากราบขอพรหลวงพ่อครับเขาจะไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่กรุงเทพท่านพระครูมองหน้าแก้วแล้วยิ้มนิดๆเป็นยิ้มที่แฝงด้วยเมตตาและปราณีเด็กคนนี้เป็นนักรบกรุงเก่ามาเกิดมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกนักรบทั้งหลายเมื่อตายลงก็จะต้องไปใช้กรรมในนรกอยู่ระยะหนึ่งจากนั้นก็จะหันเข้ามาสู่ร่มธรรมนำชีวิตออกจากวังวนที่ระคนด้วยทุกข์นานับประการหลวงพ่อคะหนูจะสอบเข้าเตรียมได้ไหมคะแก้วกราบเรียนถามเจ้าอาวาสวัดจันเสนได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของหนูพระพุทธองค์ทรงสอนเกี่ยวกับความเพียรไว้ว่าอย่างไรเจ้าอาวาสวัดจันเสนถามแก้วสาวน้อยตอบทันทีว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ
บุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรค่ะนั่นแหละถ้าหนูมีความเพียรหนูก็จะสอบได้พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องความเพียรอีกว่าวายเมเถวะปุริโสยาวะอัตถัสสะนิปปทาเป็นคนควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าผลที่หมายจะสำเร็จหนูรู้จักหรือเคยเรียนพระพุทธพจน์ที่หลวงพ่ออัญเชิญมาหรือยังไม่รู้จักและไม่เคยเรียนค่ะหลวงพ่อเพราะครูยังไม่ได้สอนแต่วิริเยนะทุกขมัจเจติค่ะอย่างนั้นหรอกหรือไม่เป็นไรต่อไปหนูก็จะได้เรียนแล้วพูดกับครูถุงเงินว่าในการข้างหน้าลูกสาวคนนี้จะเป็นศักดิ์เป็นศรีของวงตระกูลหรือครับหลวงพ่อผมคิดว่าต้องลูกชายเท่านั้นถึงจะเป็นศักดิ์เป็นศรีของวงตระกูลครูถุงเงินพูดอย่างยินดีคนจะได้ดีหรือตกยากไม่ได้อยู่ที่เพศแต่อยู่ที่การกระทำเรื่องนี้มีหลักฐานอยู่ในพุทธประวัตินะครูในพรรษาที่5แห่งการตรัสรู้หลังจากพระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาปรินิพพานแล้วพระนางมหาประชาบดีโคตมีเสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ที่นิโครธารามในเมืองกบิลพัสดุและทูลขออนุญาตให้สตรีสละเรือนออกบวชในพระธรรมวินัยพระพุทธองค์ตรัสห้ามถึง3 ครั้งต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังเมืองเวสาลีประทับที่กูตาคารศาลาป่ามหาวันพระนางมหาประชาบดีโคตมีไม่ละความพยายามออกเดินทางพร้อมด้วยเจ้าหญิงสากยะ500 นางไปยังเมืองเวสาลีและได้มายืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มประตูนอกกูตาคารศาลาท่านหยุดประเดี๋ยวหนึ่งแล้วจึงเล่าต่อพระอานนท์มาพบและสอบถามทราบความแล้วจึงไปกราบทูลขออนุญาตให้พระพุทธองค์ก็ตรัสห้ามถึง3 ครั้งเช่นกันพระอานนท์กราบทูลถามว่าสตรีออกบวชในพระธรรมวินัยแล้วจะสามารถบรรลุโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลได้หรือไม่พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าได้ท่านจึงขอให้ทรงอนุญาตให้สตรีออกบวชที่อาตมานำเรื่องนี้มาเล่าให้ครูฟังก็เพื่อจะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถทำความดีหรือความเลวได้เหมือนกันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นถึงจะทำความดีได้จริงไหมหนูจริงค่ะหลวงพ่อลูกสาวครูถุงเงินตอบครูถุงเงินสนทนาธรรมกับท่านพระครูอยู่ครู่ใหญ่ๆจึงลากลับก่อนออกจากกุฏิเขานำเงินไปใส่ตู้บริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟ20 บาทท่านพระครูพูดให้สติแก้วก่อนกลับว่าไปอยู่กรุงเทพก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะหนูจะข้ามถนนก็ต้องดูรถดูราให้ดีเสียก่อนท่องคาถาของพระพุทธเจ้าไว้ว่าอัปปมาโทอมตังปะทังปะมาโทมัจจุโนปะทังความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายความประมาทเป็นทางแห่งความตายหนูจำได้ไหมไหนลองท่องให้หลวงพ่อฟังสิอัปปมาโทอมตังปะทังปะมาโทมัจจุโนปะทังความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายความประมาทเป็นทางแห่งความตายค่ะคนจำเก่งตอบได้ไม่ผิดเพี้ยนดีมากอย่าสักแต่ว่าท่องได้ต้องนำไปปฏิบัติให้ได้ด้วยรู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่องนะหนูนะค่ะหลวงพ่อสาวน้อยรับคำกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์อีกครั้งแล้วลุกตามผู้เป็นพ่อออกมา
ครูถุงเงินขี่จักรยานกลับบ้านโดยมีลูกสาวซ้อนท้ายตอนหัวค่ำของวันรุ่งขึ้นหลังจากกินข้าวมื้อเย็นกันแล้วครูถุงเงินบอกคุณนายเกลือว่าจะพาแก้วไปกราบขอพรหลวงพ่อพรหมให้คุณนายกับกลางเฝ้าบ้านวันพรุ่งนี้คุณนายจะต้องไปส่งแก้วที่กรุงเทพโดยไปกับครูประดับและครูดิถีคุณนายเลิกขายของแผงลอยมาตั้งแต่กล้วยไปเรียนการช่างที่สิงห์บุรีโดยมีเหตุผลสนับสนุน3ข้อคือขายไม่ค่อยดี1คุณนายเป็นโรคกระเพาะ1และพวกผู้หญิงอย่างว่ามาเช่าห้องทำเป็นสถานค้าประเวณี1จึงต้องเซ้งแผงลอยให้น้าลังไปเมื่อเลิกขายของคุณนายก็เลี้ยงควายเองจะได้ไม่ต้องจ้างอาพันจากนั้นก็รวบรวมเงินที่หาได้ไปซื้อที่ดินที่บ้านหนองย่ารังกาไว้8 ไร่3 งาน31 ตารางวาปลูกมะพร้าวฝรั่งแห้วกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมน้อยหน่าและพืชผักสวนครัวประมาณ3 ไร่ที่เหลือปลูกละมุดพันธุ์ดีที่ครูถุงเงินไปสั่งซื้อกิ่งตอนที่เขาชำไว้ในกระถางจากตลาดบางกอกน้อยจังหวัดธนบุรีคนขายนำใส่รถกระบะมาส่งถึงสวนปีหน้านี้คุณนายก็จะมีรายได้จากการขายละมุดเมื่อถึงวัดช่องแคครูถุงเงินพาลูกสาวไปกราบหลวงพ่อพรหมที่กุฏิของท่านแก้วพูดกับหลวงพ่ออย่างคุ้นเคยว่าคิดถึงหลวงพ่อจังเลยค่ะหลวงพ่อสบายดีหรือคะแต่ก่อนแก้วจะใช้คำว่าจ๊ะจ๋าแต่เมื่อย้ายมาอยู่โรงเรียนประดับวิทย์ครูใหญ่สอนแก้วว่าเวลาพูดกับพระหรือกับครูต้องใช้คำว่าคะขาแทนเพราะจ๊ะจ๋าใช้พูดกับคนที่อ่อนวัยกว่าหรือกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พอได้แก้วอย่าเรียกท่านว่าหลวงพ่อต้องเรียกว่าหลวงปู่ครูถุงเงินบอกลูกสาวท่านอนุญาตให้หนูเรียกว่าหลวงพ่อจ้าตอนหนูมาถือศีลกับปู่และย่าปู่ก็บอกหนูให้เรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะท่านอายุมากกว่าปู่แต่หลวงพ่อท่านบอกปู่ว่าให้เรียกหลวงพ่อได้เพราะหนูเคยเป็นลูกชายท่านใช่ไหมคะหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดช่องแคจึงพูดขึ้นว่าเอาละเอง2 คนฟังนะข้าจะเล่านิทานชีวิตให้พวกเองฟังคือว่านางหนูลูกสาวเองเคยเป็นลูกชายแม่ทัพสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอง2 คนรู้จักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพใช่ไหมรู้จักครับหลวงพ่อผมเคยไปกราบท่านหนูก็รู้จักค่ะแต่ไม่เคยไปกราบท่านแม่เล่าว่าตอนโจรปล้นบ้านตาที่ห้วยชันตาใส่เสื้อยันหลวงพ่อเดิมและคาบมีดหมอของท่านวิ่งหนีพวกโจรไล่ยิงตาจนควันกลบหลังแต่ตาไม่เป็นอะไรเลยนั่นแหละข้ากำลังจะบอกว่าข้ากับหลวงพ่อเดิมเคยเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอโยธยามาด้วยกันครูถุงเงินพูดขัดจังหวะขึ้นว่ากรุงศรีอยุธยาไม่ใช่หรือครับหลวงพ่อไม่ใช่กรุงศรีอโยธยาหลวงพ่อพรหมย้ำแต่ที่หนูเรียนมาเราเรียกว่ากรุงศรีอยุธยาค่ะหลวงพ่อแก้วพูดอย่างเกรงใจหลวงพ่อหากก็อยากช่วยพ่อเพราะพ่อพูดถูกต้องตรงกับที่แก้วเรียนมาหลวงพ่อพรหมอาจจำผิดก็ได้แต่ก็ต้องตกใจเมื่อหลวงพ่อท้วงขึ้นว่าข้าไม่ได้จำผิดเอง2 คนเกิดไม่ทันฉะนั้นอย่ามาเถียงข้าก็หลวงพ่อบอกว่าชาตินั้นหนูเกิดเป็นลูกชายหลวงพ่อก็แปลว่าหนูเกิดทันสิคะมีพ่อคนเดียวที่เกิดไม่ทันคราวนี้แก้วกลับเป็นฝ่ายหลวงพ่อถ้าเช่นนั้นผมยอมแพ้หลวงพ่อเล่าต่อเถิดครับ
หลวงพ่อพรหมจึงเล่าต่อด้วยความระมัดระวังเพื่อมิให้เข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรมข้ากับหลวงพ่อเดิมเป็นแม่ทัพมาด้วยกันถึง4 รัชกาลตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจนถึงรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ถ้านับตั้งแต่เกิดข้าก็มีชีวิตอยู่ถึง9 รัชกาลเพราะข้าเกิดในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4ตายในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลวงพ่อพรหมเล่าความหลังครั้งกรุงเก่าแสดงว่าหลวงพ่ออายุยืนมากเลยใช่ไหมคะแก้วถามข้าตายตอนอายุ6 รอบคนอายุยืนต้อง7 รอบขึ้นไปแต่ที่ข้ามีอายุอยู่หลายรัชกาลเพราะพระมหากษัตริย์สมัยนั้นส่วนใหญ่ทรงครองราชย์ได้ไม่นานมีหลายพระองค์ที่ทรงครองราชย์ได้ไม่ถึงปีเช่นสมเด็จพระเจ้าทองลันครองราชย์เพียง7 วันสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร10 วันสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา2 เดือนเศษพระรัตถาธิราช5 เดือนขุนวรวงศาธิราช5 เดือนสมเด็จพระอาทิตยวงศ์6 เดือนและสมเด็จเจ้าฟ้าชัย9 เดือนโอ้โหหลวงพ่อจำเก่งจังเลยค่ะทำอย่างไรหนูจะจำเก่งเหมือนหลวงพ่อบ้างหลวงพ่อบอกว่าในครั้งนั้นหนูเกิดเป็นลูกชายของหลวงพ่อแต่ทำไมหนูไม่รู้คะแก้วสงสัยก็ยังไม่ถึงเวลาของเองแต่ข้ามั่นใจว่าสักวันหนึ่งเองจะต้องรู้อีกนานไหมคะหลวงพ่อนานสำหรับเองแต่ไม่นานสำหรับสังสารวัฏหนูไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรตอนนี้เองอายุเท่าไรหลวงพ่อพรหมถามแก้วอีก9 วันก็จะครบ17 ปีบริบูรณ์ค่ะแก้วตอบหลวงพ่อพรหมพูดกับครูถุงเงินว่าลูกสาวเองจะระลึกอดีตได้ตอนอายุ59 ปี7 เดือน26 วันแก้วนับนิ้วอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงอุทานออกมาว่าโอ้โหอีกตั้ง42 ปีกว่านานจังเลยนะคะหลวงพ่อถ้าเทียบกับสังสารวัฏแล้วอึดใจเดียวเองเอาละเมื่อวันนั้นมาถึงเองก็จะเข้าใจแล้วหนูจะไม่ตายเสียก่อนหรือคะเองไม่ตายง่ายๆหรอกนางหนูเพราะเองจะเป็นผู้จันโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลกไปตราบนานเท่านานแต่เองก็เป็นคนปากเสียชอบตำหนิติฉินคนชั่วในอนาคตมีคนคิดจะเก็บเองแต่เองก็จะแคล้วคลาดไปได้ทุกครั้งเพราะเองได้อธิษฐานจิตไว้ตั้งแต่ชาติที่เป็นทหารของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชว่าข้าพระพุทธเจ้าจะสร้างความดีตราบยังมีลมหายใจถ้าเองไม่ได้อธิษฐานจิตไว้เองถูกงูจงอางกัดตายไปแล้วลุงเองคว้าเองวิ่งหนีงูจงอางไม่เช่นนั้นเองได้ไปเกิดใหม่แน่แม่กับลุงเคยเล่าให้หนูฟังเหมือนกันตอนนั้นหนูยังไม่รู้ประสาจึงจำไม่ได้ค่ะครูถุงเงินคิดประติดประต่อเรื่องของแก้วแล้วจึงพูดขึ้นว่าหลวงพ่อครับที่หลวงพ่อเคยฝากผมไปบอกแก้วว่าให้สร้างความดีตราบยังมีลมหายใจนั้นผมคิดว่าเป็นความประสงค์ของหลวงพ่อที่ต้องการให้เขาสร้างความดีที่แท้เป็นเรื่องที่เขาอธิษฐานจิตไว้ตั้งแต่อดีตชาติอย่างนั้นใช่ไหมครับก็อย่างที่ข้าพูดมานั่นแหละเอาละเมื่อเวลานั้นมาถึงทั้งเองทั้งนางหนูก็จะเข้าใจอะไรดีขึ้นเองต้องคอยเป็นกำลังใจให้ลูกนะหลวงพ่อสั่งพ่อของแก้วหลวงพ่อก็ต้องเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะข้าคงเป็นกำลังใจให้เองไม่ได้แล้วละนางหนูหมดหน้าที่ของข้าแล้วข้าจะไปแล้ว
หลวงพ่อจะไปไหนคะไปตามทางของข้าน่ะสิเอ็งจะถามอีกใช่ไหมล่ะว่าทางอะไรข้าบอกเอ็งก็ได้ว่าข้าจะละสังขารก่อนเอ็งสอบเข้ามหาวิทยาลัยเอ็งไม่ต้องห่วงข้าหรอกนางหนูต่อไปเมื่อเอ็งทำหน้าที่ของเอ็งเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเอ็งก็จะได้ไปตามทางของเอ็งเช่นกันขอให้จำไว้เถิดว่าพวกนักรบทั้งหลายที่พลีชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นเมื่อตายลงจะได้เข้าไปสู่ร่มเงาแห่งพระธรรมและมีสุขติเป็นที่ไปฉะนั้นเอ็งไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจกับการไปของข้าเพราะวันหนึ่งเอ็งก็ต้องไปจากโลกนี้เช่นกันเรามาสู่โลกนี้ก็เพื่อมาสร้างความดีแต่ต่อไปจะมีคนหลงทางที่ว่าหลงทางเพราะเขามาสร้างความชั่วหากก็ไม่เป็นไรคนเราไม่ชั่วร้ายเลวทรามไปหมดทุกภพทุกชาติหรอกเอาละนี่ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วพาลูกกลับเถอะพรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพไปกวดวิชาไม่ใช่หรือครับผมจะให้แม่เขาพาไปกับครูใหญ่โรงเรียนประดับวิทย์หลวงพ่อช่วยเป่าหัวให้เขาด้วยนะครับเขาจะได้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมได้ถ้าอย่างนั้นก็ก้มหัวลงมาท่านสั่งลูกสาวของครูถุงเงินสาวน้อยทำตามที่ท่านสั่งหลวงพ่อกรมว่าคาถาซึ่งแก้วได้ยินแว่วๆว่าสังสังโลโลลงท้ายด้วยพุพะว่าจบก็โขกหัวแก้วอย่างแรงจนหน้าขมำแก้วรู้สึกเจ็บจนเกือบจะร้องออกมาเจ็บลงไปถึงต้นคอเลยเชียวคิดว่ากว่าจะหายคงกินเวลาเป็นเดือนหากก็มั่นใจว่าคาถาต้องขลังเพราะหลวงพ่อมือหนักออกอย่างนี้ข้ามือหนักเองต้องเจ็บไปเป็นเดือนเลยหลวงพ่อพรหมกล่าวรับรองผลงานของท่านครูถุงเงินแอบคิดในใจว่าทำไมหลวงพ่อโขกหัวลูกสาวเราท่านไม่กลัวอาบัติหรือในเมื่อมีพระวินัยบัญญัติไว้ว่าห้ามภิกษุถูกต้องมาตุคามสามีคุณนายเกลือไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อพรหมท่านอยู่เหนือบุญเหนือบาปแล้วจึงจับหัวแก้วได้เจ้าอาวาสวัดช่องแคไม่ต้องการต้องอาบัติปาราชิกหรือต้องอาบัติปาจิตตีจึงพูดอย่างระมัดระวังว่าข้าไม่ได้จับหัวมาตุคามแต่ข้าจับหัวลูกชายในอดีตชาติของข้าพระจับหัวลูกชายไม่อาบัติหรอกสามีคุณนายเกลือตกใจที่ท่านรู้ความคิดของเขาจึงรีบกราบขอขมาท่านจากนั้นสองพ่อลูกก็กราบลาท่านกลับบ้านรุ่งเช้าแก้วขออนุญาตคุณนายเกลือไปเลี้ยงเจ้าแงเองเพราะคิดว่าคงอีกนานกว่าจะได้กลับมาเป็นเด็กเลี้ยงควายอีกเจ้าแงดูเรียบร้อยเจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนจะรู้ว่านายสาวจะจากไปนานแก้วเกิดความรู้สึกว่าเจ้าแงดูหงอยๆอย่างไรชอบกลจึงพูดกับมันว่าเอ็งไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าหรอกแต่ก่อนทำเกเรพอข้าจะไปเรียนต่อทำเป็นเรียบร้อยคิดว่าข้าจะเปลี่ยนใจไม่ไปกรุงเทพหรือยังไงเจ้าแงทำตาปริบๆแก้วไม่รู้ว่ามันฟังแก้วพูดรู้เรื่องหรือเปล่าก่อนนำมันเข้าคอกในตอนเพลแก้วพาเจ้าแงไปอาบน้ำที่หนองกระโดนแก้วเองก็อยากเล่นน้ำเพราะไม่ได้เล่นมานานตั้งแต่กล้วยไปเรียนที่สิงห์บุรีแก้วขี่เจ้าแงไปถึงหนองกระโดนที่มีเด็กเลี้ยงควายทั้งชายและหญิงกำลังเล่นน้ำกันอยู่อย่างสนุกสนานมีตั้งแต่เด็ก8 ขวบไปจนถึงเด็กโขงอย่างแก้วแล้วก็มีตาเฒ่าหัวงูอีก2 คนพวกเขากวักมือเรียกแก้วและเจ้าแงแต่แปลกที่เจ้าแงยืนนิ่งอยู่ทั้งที่เพื่อนควายของมันที่ลอยคออยู่กลางหนองอย่างสบายอารมณ์ส่งสายตามาเชื้อเชิญทำไมไม่ลงไปล่ะ
ลงไปสิข้าก็อยากเล่นน้ำเหมือนกันแก้วบอกเจ้าแงนอกจากไม่ลงไปในหนองน้ำแล้วเจ้าแงยังหันหลังกลับแล้วเดินกลับบ้านโดยมีแก้วนั่งอยู่บนหลังตอนเย็นแม่ออกไปเลี้ยงควายแทนแก้วพ่อบอกเราว่าจะพาไปบ้านยายเพื่อให้แก้วไปลาตายายและน้ารถไฟจะมาจากพิษณุโลกจะถึงสถานีช่องแคเวลาเที่ยงคืนและถึงหัวลำโพงเวลาตี 5แก้วเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าและนำชุดนักเรียนเป็น1 ชุดเพื่อใส่ในวันสอบส่วนวันที่ไปเรียนกวดวิชาไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนอรวยให้กระโปรงแก้วมา2 ตัวเสื้อ2 ตัวแม่ซื้อกระโปรงให้1 ตัวเสื้อ1 ตัวแก้วจึงมีเสื้อผ้า3 ชุดสำหรับใส่ไปเรียนกวดวิชาหลังจากกินข้าวมื้อเย็นกันแล้วแก้วไปลาปู่ย่าและอารู้สึกใจหายที่จะจากบ้านไปอยู่กับใครก็ยังไม่รู้คิดแล้วก็ร้องไห้กอดย่ากอดอารื่นกับอรวยร้องไห้ตามแก้วปู่ก็ตาแดงมีแต่ย่ากับอาจันที่ไม่ร้องไห้แก้วได้ยินคนเขาพูดกันว่าคนที่มีความทุกข์มากๆจะร้องไห้ขี้มูกโป่งแก้วนึกภาพไม่ออกว่าร้องไห้ขี้มูกโป่งเป็นอย่างไรแต่วันนี้แก้วร้องไห้จนน้ำมูกพองออกมาจากรูจมูกเหมือนลูกโป่งใบเล็กๆจึงรู้แล้วว่าร้องไห้ขี้มูกโป่งเป็นอย่างนี้นี่เองพ่อถามกลางว่าจะไปส่งแก้วหรือจะเฝ้าบ้านกลางบอกว่ากลางจะเฝ้าบ้านจะเฝ้าเจ้าแงไว้ไม่ให้โจรมาขโมยไปแก้วรู้สึกเป็นห่วงเจ้าแงขึ้นมาทันทีคล้ายๆกับมีลางสังหรณ์ว่ากลับมาจะไม่ได้พบกันอีกก่อนออกจากบ้านตอน3 ทุ่มแก้วเดินไปที่คอกเจ้าแงเพื่อดูมันให้เต็มตาถือไฟฉายไปด้วยคิดว่ามันคงหลับสบายอารมณ์ไปแล้วแต่ที่ไหนได้เจ้าแงยืนตาใสมองแก้วเหมือนจะบอกว่านายกลับมาหาแงนะอย่าหลงบางกอกจนลืมแงนะแก้วยิ้มให้และบอกอดีตควายเกเรให้รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดีแล้วแก้วจะกลับมาหาจะพาไปเล่นน้ำที่หนองกระโดนด้วยพ่อแม่และแก้วมาถึงบ้านตายายตอน3 ทุ่มครึ่งพวกน้ายังไม่มีใครเข้านอนเพราะรู้ว่าแก้วจะมาลาไปเรียนกวดวิชาที่กรุงเทพน่าแปลกที่แก้วคุยกับพวกน้าอย่างสนุกสนานไม่มีใครร้องไห้ที่แก้วจะไปเรียนที่กรุงเทพไม่น่าเชื่อว่าก่อนมาบ้านตายายแก้วร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับมาพาหนุ่มบางกอกมาฝากน้าคนหนึ่งนะน้าวลัยสั่งแก้วไม่พามาหรอกจ้าเขาว่าหนุ่มบางกอกหลอกลวงเดี๋ยวน้าจะน้ำตาตกเสียเปล่าๆแก้วบอกนะทั้งที่รู้ว่าน้าพูดเล่นถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพามาก็ได้น้าไม่อยากน้ำตาตกน้าวลัยยอมรับอย่างง่ายดาย4 ทุ่มครึ่งแก้วลาตายายและน้าแล้วไปที่สถานีรถไฟซึ่งใช้เวลาเดินประมาณ15 นาที5 ทุ่มครึ่งครูใหญ่กับครูดิถีมาถึงสถานีพ่อจัดการซื้อตั๋วให้4 ใบเป็นตั๋วไปกลับ3 ใบเวลาเที่ยงคืนรถไฟสายเหนือพิษณุโลกกรุงเทพก็แล่นเข้ามาจอดที่ชานชาลาสถานีแก้วไหว้ขอบคุณพ่อลูบหัวแก้วและให้พรขอให้สอบเข้าเตรียมได้รถไฟจอดรับผู้โดยสารประมาณ3 นาทีก็ออกจากชานชาลาแก้วตื่นเต้นจนไม่รู้สึกง่วงนอนผู้โดยสารคนอื่นๆพากันนั่งหลับคอพับคออ่อนแม่นั่งนิ่งไม่พูดไม่จาและไม่หลับรถแล่นไปได้ชั่วโมงเศษก็ถึงสถานีลพบุรีเสียงพนักงานตู้เสบียงเดินร้องขายน้ำยามดึก
ครูดิถีซื้อน้ำขวดสีขาวขุ่นส่งให้แก้วกระพุ่มมือไหว้พร้อมกล่าวขอบคุณแล้วจึงรับมาถือไว้ครูซื้ออีก3 ขวดให้ครูใหญ่แม่และตัวเองแต่แม่ไม่รับบอกว่าไม่หิวแก้วคิดว่าที่ถูกแล้วแม่ควรจะเป็นคนซื้อให้เพราะครูใหญ่กับครูดิถีพาลูกของแม่ไปสอบจะรอยแม่ต้องการจะรักษาความเค็มไว้เหมือนคุณนายเกลือรักษาความดีจึงบอกว่าไม่หิวเพราะไม่อยากเสียเงินน้ำข้นๆสีขาวขุ่นที่อยู่ในขวดรสชาติหวานนิดๆและเย็นเพราะแช่อยู่ในกระติกน้ำแข็งขนาดใหญ่จะว่าไปแล้วก็ไม่อร่อยสักเท่าไรมีชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษเขียนไว้ที่ข้างขวดว่าไวตามิลครูใหญ่บอกว่าเป็นนมถั่วเหลืองมีประโยชน์ต่อร่างกายแก้วดีใจจนน้ำตาไหลที่ได้ดื่มนมเพราะตั้งแต่จำความได้ลูกคุณนายเกลือไม่เคยได้ดื่มนมกันเลย